มันบ่แม่นแป้งธนาคารนี่มันแป้งหมา เขาเห็นเขาไม่ได้มาแบบ พม่าเขาไม่ทาสิ เอาวะ โอ้กูปวดหัวแล้วมาใช้บักพริกกูได้ป่ะนี่ย่างแปลว่าแม่เอา โอ้ย เตะเนาะ งานดอก ถ่ายเราเร็วถ่ายเรา มีคนมา เราอยากห้าเราอยากมวน มีคนมา อันนี้อยาดราม่านะครับ คือเฮาเฮ็ดเป็นคลิปไว้เรานะครับ ผมคลิปความมวลความซื่อนะครับ แสงชัยณพม่า ใช่ไอ้เนี่ยตลกพระเด็กน้อยพม่าส่งมาให้ มีหมูอันนี้หมูอ่ะ หมูกูสิกินเนื้อมั้งหั่นแม่ มีเนี่ย โอ้กระทาคักพูดได้แท้น้ำมาเบิ่ง ส่งให้น้ำด้วย ส่งให้น้ำเด้อ ไปยืนตัวละข้างรถนั่นน่ะ có thai ha hứa thai hứa mà đó hứa thai ไอ้ซอมันพูดเก่งดิพูดไทยน่ะ